ค่ะนี่ยุ้ยถ่าย ใช่หมายถึงว่าอ๋อมันหยุดไม่ได้ใช่ค่ะอ๋อเฮ้ย สวยใช่ไหม สวยมีอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระปุนค่ะ น่ากินอยู่เนาะแล้วก็มีปลาโอเคค่ะคุณตีเราไปสามมรกตแล้วเราเข้าที่พักเอาของไปเก็บก่อนนะโจ๊กอร่อย มีคนเลยใช่ไหม อันนี้น้ำจิ้มมา แบบอารมณ์เหมือนแบบ ตุ๋นยาจีนนะ อะไรอย่างเงี้ยหรอ อันหนึ่ง ตักขึ้นให้ดูนะคะ ค่ะ แน่นถึงขอเครื่องปรุงอะ ดื้อดึงนะ โอเคไปค่ะ ไปไปทุกคนถือกล้องเหมือนกันทุกคนถือกล้องก็เลยวัดกันหมดเลยทุกคนถือกล้องหมดเลย ไปค่ะยุ้ยกลับอ่ะตอนคืนอ่ะ ต้องดูตอนกลับ 45 ทีใส่แล้วเอาที่เราเรียน ไม่ว่าอังคารจะจอยเข้าไหนเข้านู่นหรอเข้าออฟฟิศหรอ ไปกดลาจ้า โอ้ยเหมือนกันเลยลา2 วันนะแล้วไง เฮ้ยนี่คือน้ำตกสระมรกตละบ้านอ่างทองบ้างได้ไหมพี่ตาค่ะอีก600 เมตรนะคะ คุณแนนคะใช่ค่ะ อีกแค่600ค่ะ อีกแค่600ค่ะ 600บนเขานะนะคะ มีใครมาไหมก่อนนะ น่าจะมีมันเป็นต้นกำเนิดจริงปะเนี่ย แห้งเชีย ไม่ตอนแรกเราก็ไม่ได้นึกด้วยไง น้ำใสมาก ไม้หล่นเดี๋ยวพี่ลงไปถ่ายนู่นเดี๋ยวพี่จะนั่งตรงนี้ให้ถ่ายพี่ลงไปเรื่อยนะคะ ชิ้นสุดระวังนะคะ ขออนุญาตไม่รับพี่แป๊บนึงนะเอาที่ขออนุญาตนะไง ไว้ตันแล้ว เฮ้ยขากลับเราต้องกลับทางนู้นน่ะ แม่มันจะไปแยกที่สามมรกตไม่ใช่หรอใช่ป่ะ ใช่เดี๋ยวเราจะไปแยกกับตรงทางที่มันเป็นไอ้ ไปกัน นี่ เลยค่ะไปกันเลย ต้องย้อนกลับอีก ไปค่ะ ไปขอเที่ยวมากเลยจ้ะ ไปเลย อยู่ดีก็มาท้ายเฉยเลยนะ ก็อยู่ดีเราไม่ทายเฉย ตุกเหนือก็ผุดเหมือนกันระวังนะ อุ้ยสวยอ่ะ จะลงไม่ได้ เธอลงไม่ได้มันฟ้ามากอ่ะ ต้องกล้องยุ้ยกันแล้วแห อื ละ ม ยุ้ยเอากล้องยุ้ยถ่าย
งงนะกับมือ ออกไหม เอาให้เบิ้งก้อนต่างคนต่างไม่สนใจกัน ที่ราคามันโอเคอ่ะ ราคาวิวก็โอเคอยู่ ตรงไหนนะ ค่ะ ตรงไหน ทางกลับนี่แหละค่ะใกล้ๆนี่แหละ ตรงทางที่เรา ใกล้ด้วยอ่ะ สาแก้ว อีกนิดนึงก็ตลาดลงเกลือ ถึงไม้ถึง ติดมากรรมอะไร สวยอะเนี่ย เดินลงไปก็ยั่ว เหมือนเป็นแบบ เอายุ้ยเหรอ เอากล้องมาดิ งงทำไมล่ะ มันซ้อนแสงอะลงมาอีก ลงมาหน่อยนี่มันบอกว่าไม่ใช่ ที่ดองกี้มันจะบอกว่าจะถึงหรือยัง จะถึงหรือยังไม่มีเลยพี่บอกว่า เอาเจอเพลงเดินยังไง ตอนแรกที่ไม่ใช่พี่ใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวอันนั้นจะถ่ายวิดีโอเหรอทางนอก ไปค่ะ ไอ้เนี่ยจะไม่ไหวแล้ว ที่หนูห้องน้ำกว้างมาก